สวัสดีค่ะนี่ค่ะดิฉันชื่อนางสาวกฤจกร ณัฐใจนะคะเป็นนิสิตคณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาชั้นปีที่ 2วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำโปรแกรม Adobe Audition นะคะไว้สำหรับอัดเสียงของเราอัดเสียงเพลงอัดเพลงนะคะคือโปรแกรมตัวนี้เราจะอัดเพลงกันเรามาเปิดที่ New นะคะแล้วก็มา Detect ถ้าเป็นอัดเพลงอย่างคาราโอเกะแต่ถ้าเป็นอัดแค่เสียงก็ตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็ให้เปลี่ยนชื่อนะคะแต่ไม่สำคัญเท่าไหร่ก็โอเคตรงนี้เป็นช่องที่เราจะเอาเพลงแบ็คกราวด์มาวางแล้วตรงนี้คือช่องที่เราจะอัดนะคะเราต้องไปหาเพลงก่อนก็นี่คือเพลงนะมันจะอยู่ตรงส่วนนี้นะคะให้เราลากเพลงนี้มาวางตรงนี้นะคะรอสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ถ้าพร้อมที่สำหรับจะร้องแล้วก็ตรงนี้นะคะแล้วก็กดอัดเสียงตรงนี้ขอบคุณที่เธออยู่ขอบคุณที่ไม่ห่างไม่รู้ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าในวันนั้นฉันขอเธอไว้หรือเปล่าพอแค่นี้ก่อนนะคะอันนี้ก็คือเสียงที่เราอัดไปนะคะเสียงของเราจะขึ้นตรงนี้นี่คือเสียงของเรานะคะแล้วก็เรามาฟังว่ามันเป็นยังไงโอเคค่ะถ้าเราไม่พอใจเสียงของเรามาตรงเอฟเฟกต์นี้ได้นะคะมีให้เราเลือกมากมายหลายอย่างว่าเราจะเป็นเสียงแบบไหนถ้าใครพอใจนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะต่อไปก็เป็นการ Export ไฟล์ให้มาตรงนี้นะคะตรงนี้เป็นชื่อเรานะคะเป็นชื่อแล้วก็จะเอาไปวางไว้ตรงไหนนะคะแล้วก็โอเครอแป๊บนึงเราก็จะได้เสียงเป็น MP3 มาไว้ตรงนี้ไปใช้งานกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคนที่ดูจนจบแล้วก็ขออภัยถ้าหากว่าทำอะไรผิดพลาดไปนะคะขอบคุณค่ะ